สังเกตจิตชำเลืองดูจิตสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญมากในการภาวนานั่นคือสังเกตจิตชำเลืองดูจิตหลายคนเมื่อเริ่มภาวนามักจะได้ยินคำว่าให้รู้จิตหรือให้ดูจิตแล้วก็สงสัยว่าจิตเนี่ยมันดูอย่างไรมองอย่างไงมันเป็นของที่เราจะจ้องแล้วเห็นเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับเพราะธรรมชาติของจิตนั้นเป็นของละเอียดคล่องแคล่วว่องไวไม่มีรูปร่างจะให้เรานั่งจ้องตรงๆแล้วเห็นเลยแบบภาพในกล้องวงจรปิดมันทำไม่ได้ถ้าเราพยายามจ้องมันจะเงียบไปกลายเป็นว่าเรากำลังไปเพ่งไม่ใช่กำลังรู้หรือดูอย่างเป็นธรรมเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนการมองกระจกเวลามีฝุ่นติดหน้าหรือมีอะไรเปื้อนที่ใบหน้าเราจะไม่เห็นได้โดยตรงด้วยตาเปล่าต้องอาศัยกระจกจึงจะเห็นและการมองกระจกก็ไม่ต้องเพ่งแต่แค่ชำเลืองมองด้วยความผ่อนคลายฉันใดก็ฉันนั้นการดูจิตก็ต้องอาศัยชำเลืองดูหรือสังเกตด้วยความรู้ตัวมากกว่าการตั้งใจเพ่งมองอย่างเอาจริงเอาจังเกินไปทำไมต้องชำเลืองดูเพราะจิตไม่ชอบให้ใครจ้องมันจะหลบมันจะปิดบังมันจะสงบอย่างไม่ธรรมชาติแต่ถ้าเราชำเลืองดูเหมือนดูเด็กเล่นจากมุมห้องเห็นว่าเขาทำอะไรโดยไม่เข้าไปยุ่งเขาจะเป็นตัวของเขาเองเราก็จะเห็นธรรมชาติของจิตที่แท้จริงแล้วดูอะไรในจิตดูว่าตอนนี้จิตกำลังเป็นอย่างไรเช่นเศร้าไหมดีใจไหมหงุดหงิดไหมโลภไหมเฉยๆสงบไหมสังเกตว่ารู้สึกอย่างไรโดยไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องตีความไม่ต้องแก้ไขแค่รู้ว่าตอนนี้จิตกำลังเป็นอย่างนี้ก็เพียงพอนี่แหละครับคือการชำเลืองดูจิตสังเกตจิตอย่างแท้จริงวิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวันการดูจิตไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาอย่างเดียวทำได้ทุกที่ทุกเวลาตัวอย่างเช่นขณะขับรถแล้วหงุดหงิดสังเกตว่าจิตหงุดหงิดขณะรอคิวแล้วใจร้อนสังเกตว่าใจไม่พอใจขณะได้ยินคำชมแล้วลิงโลดสังเกตว่าจิตกำลังฟูขอให้แค่รู้ทันว่าจิตกำลังเป็นอะไรโดยไม่เข้าไปปรุงแต่งแค่นั้นก็เริ่มเข้าใกล้ธรรมะแล้วครับอย่าคาดหวังว่าจะเห็นจิตตลอดเวลาไม่มีใครทำได้ตลอดครับจิตมันเผลอเป็นธรรมดาแต่ถ้าเผลอแล้วรู้ว่าเผลอนั่นแหละคือสติกลับมาแล้วอย่าไปโทษตัวเองอย่าท้อเพราะการรู้ว่าเผลอก็เป็นการฝึกที่สำคัญไม่แพ้การดูจิตเลยสรุปใจความสำคัญ 1. จิตไม่ใช่สิ่งให้จ้องดูตรงๆแต่ต้องชำเลืองดูอย่างแยบคาย 2. การรู้จิตก็คือการรู้ทันความรู้สึกความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น 3. ดูจิตได้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องรอให้สงบไม่ต้องรอให้พร้อม 4. ดูด้วยความเมตตาไม่ใช่เพื่อจับผิดตัวเองธรรมะไม่ได้อยู่ที่การจ้องเอาให้เห็นแต่อยู่ที่การรู้ว่าตอนนี้จิตเป็นอย่างไรอย่างเบาสบายและต่อเนื่องมันชำเลืองดูบ่อยๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์เห็นความว่างของตัวตนจากนั้นปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นเองครับขอทุกท่านเจริญในธรรมรับ